จริงๆแล้วคุณเนี่ยก็หน้าตาดีไม่เบาเลยนะถ้าหากคุณใช้เพลงเหล่านี งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าเพลงอะไรนะมันจะสามารถเสริมหล่อเสริมสวยเสริมความเท่ความมาเฟียให้คุณได้ไปดูกันเลยกับ10เพลงที่ทำให้คุณดูหล่อดูสวยขึ้นมาทันทีอย่างไม่น่าเชื่อถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย 1. My Gamesเป็นเพลงแนวฮิปฮอปแรปอิเล็กทรอนิกส์ที่ดังมากๆใน TikTok เมื่อปลายปีที่แล้วโดยผู้คนจะใช้เพลงนี้ในการเสริมความดูหล่อดูสวยและความหมายของเพลงก็แซ่บไม่น้อยจริงเอาจริงๆแล้วเพลงนี้ปล่อยมาตั้งแต่ปี2018ผ่านมาแล้วกว่า5ปีแต่เป็นไวรัลมากๆเพราะ TikTok นี่แหละ2. Sintamu Super Hit Topic Miring จากประเทศอินโดนีเซียเป็นเพลงฮิปฮอปแปลกๆภาษาชวาจากประเทศอินโดนีเซียที่ปล่อยออกมาตั้งแต่ปี2013ผ่านมาแล้วกว่า10ปีกับกลายเป็นเพลงกระแสไปทั่วเอเชียเมื่อปี2023นี้แหละจะเป็นเพลงเสริมหล่อให้คุณก็แต่เมื่อว่าคุณทำวิดีโอสโลโมชั่นไปด้วย 3. Earn It The Weeknd ประเทศแคนาดา You make it look like it's magic for youเพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง Fifty Shades of Grey ซึ่งเป็นผลงานเพลงของ The Weeknd ที่เป็นอีกหนึ่งเพลงสากลฮิตติดบิลบอร์ดถึงแม้ว่าจะปล่อยออกมาตั้งแต่ปี2015ผ่านมาแล้วกว่า8ปีแต่ก็ยังได้รับกระแสมาจนถึงปัจจุบัน You make it look like it's magic for you I see nobody nobody but you I'll never SeeThe Hills จาก The Weeknd ประเทศแคนาดาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงจากประสบการณ์ตรงของ The Weeknd เลยก็ว่าได้เป็นการเล่าถึงประสบการณ์การเป็นชู้ของเขากับคนดังอีกคนหนึ่งและถึงแม้ว่าจะปล่อยออกมาตั้งแต่ปี2015ผ่านมาแล้วก็8ปีปัจจุบันก็ยังไวรัลและหลายคนใช้เพลงนี้ใน TikTok เยอะมากๆเลยแหละ5 Under the Influencer จาก Chris Paul ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผลงานเพลงจากคริสบอลที่ปล่อยออกมาเมื่อปี2022นี้เองได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีไวรัลทั้งไทยและทั่วโลกโดยไวรัลนั้นมีการนำเพลงนี้มาเสริมความดูดีความเซ็กซี่และหลายคนก็ชอบจังหวะของดนตรีเพลงนี้มากๆเพราะมันน่าหลงไหลจริงๆแหละชิโนโนกะอีวาจากฟูจิเซนประเทศญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นเพลงญี่ปุ่นที่ตกคนหลายๆคนอินไปกับเพลงญี่ปุ่นแบบกลับไม่ได้เลยทีเดียวนอกจากนี้เนื้อหาของเพลงก็กินใจสุด
ประมาณว่าฉันอยากให้คุณเป็นคนสุดท้ายของฉันถ้าฉันต้องแยกจากเธอไปฉันยอมตายดีกว่าแม่อินเลิฟสุดเจ็ดฮับบี้บีจากริกกี้ริชประเทศสวีเดนเป็นเพลงสนุกสนุกมันมันจากริกกี้ริชแร็ปเปอร์ชาวสวีเดนที่ปล่อยออกมาตั้งแต่ปี2021จนกลายเป็นกระแสและมีอีกหนึ่งเวอร์ชันรีมิกซ์จากดีเจคิมิโอศิลปินจากประเทศอัลเบเนียเวอร์ชันรีมิกซ์นี้ก็ดังมากๆจนหลายๆคนคิดว่าเป็นออริจินัลด้วยซ้ำและเวอร์ชันสโลว์เมอร์ชันก็ทำให้คุณดูดีดูแพงดูเป็นมาเฟียขึ้นคุณร้อยแล้วแปดบอลัสเฮนีจากรัสเซียซึ่งดนตรีเพลงนี้ออริจินัลนั้นมาจากสคริปโตนิตแต่เวอร์ชันที่กลายเป็นกระแสไวรัลนั้นมาจากเวอร์ชันคัฟเวอร์ภาษารัสเซียจากดิออร์9 Begging จากมูเนสกินประเทศอิตาลีI'm begging you to put your loving hand out, baby. จริงๆแล้วต้นฉบับนั้นมาจาก The Four Seasons ที่ปล่อยออกมาตั้งแต่ปี1967ผ่านมาแล้วกว่า56ปีแต่ทว่าเมเนสกินศิลปินจากประเทศอิตาลีได้นำเพลงนี้มาคัฟเวอร์ใหม่จนกลายเป็นกระแสอีกครั้งสิบ She Make It Clap จาก Soulja Boy ประเทศสหรัฐอเมริกาShe make it clap, clap, clap. เป็นเพลงซิงเกิลของแร็ปเปอร์ชาวอเมริกันอย่าง Soulja Boy ที่ปล่อยออกมาเมื่อปี2021นี้เองและได้กลายเป็นกระแสทั่วโลกออนไลน์ She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it clap. เป็นยังไงกันบ้างกับเพลงทั้งหมดทั้งมวลที่แอดได้กล่าวไปเพื่อนๆรู้จักทุกเพลงหรือเปล่าลองใช้เสริมความหล่อความมาเฟียความสวยความแพงความเป๊ะความปังของคุณดูนะว่ามันสามารถเสริมความดูดีของคุณได้จริงๆและถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ด้วยนะกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้ล่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ